ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรากราบสวัสดีมิตรรักแฟน YouTube ทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมหนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าเขียวกินก๋วยเตี๋ยวที่หนองมนแสงสรันลมคนเดิมเพิ่มเติมคือคัตควีนพาร์ทที่2กันแล้วนะครับผมซึ่งพาร์ทที่แล้วเนี่ยนะฮะเราได้ไปสู้กับมังกรนะครับผมแล้วผลปรากฏว่าโดนยำเละเลยแพ้ยับเยินนะครับมันเลยทำให้เราได้รู้ว่าไม่ไหวอย่าฝืน นะครับผมแล้วพาร์ทนี้นะฮะเราก็จะได้เก็บเลเวลกันรัวๆเลยนะครับผมเพื่ออัพตัวละครให้แข็งแกร่งแล้วเราจะได้ไปแก้แค้นเจ้ามังกรตัวนั้นกันนะครับผมเห็นเขาแนะนำบอกว่าให้ดูไปดูป้ายประกาศนะครับผมไหนดูซิมีอะไรบ้างนักเวทของราชางั้นเหรอนะครับกดรับภารกิจไปเลยนะครับผมพระราชาตกอยู่ใต้คำสาปเข้าร่วมภารกิจรักษาที่วิหารศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวนี้ได้จ้ะเราควรเข้าร่วมนะพระราชาต้องการความช่วยเหลือจากเราเดี๋ยวไปอันนี้ครับไหนดูซิวิหารศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอสวัสดีครับเรามาที่นี่เพื่อช่วยพระราชาในที่สุดแมวก็ได้มาช่วยเหลือเราก่อนอื่นเราต้องตามหาหัวหน้านักเวทเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาได้หายตัวไปเราจะหาเขาได้ยังไงเราได้ไล่คาถาเพื่อตามหาหัวหน้านักเวทไว้พลังงานเวทมนต์นั่นเหรอแต่สถานที่นั้นเปลี่ยนแปลงไปเขาจะบอกจุดให้บางทีเจ้าจะได้ตามสืบได้อะไรครับไหนดูซิไปที่ไหนต่อซื้อตรงนั้นเหรออุ้ยนี่ก็ไม่เหลือนี่ครับเดินผ่านไปไม่ได้ต้องนี่ผ่านไปเฉยๆแล้วมันรู้สึกเสียดายไปหน่อยนี่แน่โดนไปสิตาเอ๋ไอ้เจ้าตัวน้อยๆสวัสดีจ้านี่โดนไปนั่นแหละต้องเก็บนะครับให้เรียบร้อยนะครับเผื่อมันจะไปทำอันตรายต่อชาวบ้านแมวตัวน้อยๆผู้น่ารัก ไหนดูสินี่ตัวนี้เหรอนี่เอาสายฟ้าไปกินนั่นแหละไหนดูซิมีอะไรคุณเก็บขวดยาที่ถูกฝังอยู่ไว้คุณเก็บขวดยาที่ถูกฝังอยู่ครึ่งหนึ่งขวดยางั้นเหรอมีพลังงานเวทที่อยู่ในขวดนั้นไปดูสถานที่อื่นๆกันเถอะได้ครับผมที่ไหนต่อนะครับโอ้โหตรงนั้นเลยเหรอไหนขอดูถ้ำค้างคาวหน่อยสิครับว่ามีอะไรบ้างเลเวลยังไม่ถึงเลยลองของสักหน่อยหุยตัวนี้ร้ายกาจหรือเปล่าโอ้โหไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ยไม่ใช่เล่นเลยเนี่ยทำเป็นเล่นไม่ได้นะครับผมโดนทีนี่เจ็บอยู่นะเอ้ยจะไม่นี่เอ้ยไม่ได้กินบอกเลยจังหวะนี้ผมมาเพื่อกำจัดพวกนายนี่เอาไปเลยนี่แน่ไม่ให้อุ้ยครึ่งแล้วอ่ะครึ่งหลอดแล้วอ่ะเราอ่ะครึ่งหลอดแล้วจะไหวไหมเนี่ยต้องทีละตัวนะครับจัดไปนี่แล้วก็กิ้งอุ้ย1-2แล้วก็ออกมาบุ้มเอาไปกินซะเอาไปกินเลยเพิ่มเหมียวนี่แน่ติดคิดเข้าด้วยอุ้ยทำไปเล่นไม่ได้นะทำไปเล่นไม่ได้เนี่ยโหเลือดจะหมดหลอดแล้วอ่ะยังไม่ถึงไหนเลยอุ้ยนี่เอาได้ไหมเนี่ยอุ้ยลงมาเอาลงได้เหรอโอ้แต่ก็อย่าลงเลยดีกว่านะครับมันดูรู้สึกอันตรายนิดหน่อยไหนดูซิมีอะไรบ้างทาดาเสื้อนักเวทว้าวดีจังเลยนะครับเอาไหนดูตัวนี้ไปเก็บเราต้องกำจัดนี่หลบมาก่อนไม่ให้กินหลอกบอกเลยจังหวะนี้นี่เอ้ยอีซี่บอกเลยอีซี่เลือดเราแทบหมดเลยเนี่ยในทางออกอยู่ไหนครับเนี่ยทางออกทางนี้ออกทางเข้าอ๋อได้โอเคเรียบร้อยนะครับโอ้ยโหเลือดก่อนจะไปนั้นขอโหเลือดก่อนจะไปนั้นของีบสักหน่อยนะครับผมตื่นแล้วเรียบร้อย
ไหนดูซิโอ้โหเยอะเกินน่ะเยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปแล้วจังหวะนี้เยอะเกินไปแล้วเอ้ยเยอะเกินไปเยอะเกินอุ๊ยนี่แน่ไหนขอดูในป่าในป่าอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาเลยครับเอาข้างหน้าเราก่อนนี่แน่เอ้ยนี่เอ้ยไม่ได้กินหรอกบอกเลยว่าไม่ได้กินฉันหรอกนี่แน่ฉันสุดยอดจัดอุ้ยโดนไปดอกนี่เมื่อกี้ทำฉันเหรอนี่เอาแล้วได้อีก1 ขวดแล้วครับผมยังไม่เจอนักเวทไหนเลยเจ้าแมวไปดูสถานที่สุดท้ายกันอะไรครับนู่นอยู่นู่นเลยเหรอโหอยู่ไกลจัดอยู่ใกล้พูดก็พูดผุดคุณเก็บขวดยาที่ถูกฝังครึ่งหนึ่งอีกอันหนึ่งอะไรครึ่งอีกอันหนึ่งไหนล่ะหัวหน้านักเวทกลับไปกันเถอะสุดท้ายก็ไม่เจอโหถ้ำอยากเข้าแต่เลเวลไม่ถึงอันนี้เลเวล5โอ้ยได้อยู่ตาเออัลฟารูนอันนี้คืออะไรอุ้ยเป็นมอนสเตอร์เหรออุ้ยไอเราก็คิดว่าเครื่องเราคิดว่ามันเป็นอะไรประดับไว้อุ้ยกิ้งไปโดนได้ไงเนี่ยนี่เพิ่งน้ำเหมียวไปกินเอาเพิ่งน้ำเหมียวไปกินอุ้ยไม่ใช่เล่นนะเนี่ยจะตายเอาเนี่ยอุ้ยนี่รู้หลบนี่ตีแล้วก็อุ้ยโหถึกอยู่เนี่ยต้องใช้เวทเหรออ๋อต้องใช้เวทนะฮะตีไม่เข้าไม่น่าล่ะนี่ใช่ไหมโอ้โหวงบุ้มออกไปอุ้ยแล้วก็กิ้งไปหานั่นด้วยนะอุ้ยใจเย็นฮะใจเย็นครับอย่าตามสิเอ้ยอยากตายเร็วๆก็ไม่บอกโถเอ้ยเห็นดูซิมีอะไรบ้างหุ้ยอะไรอะกระบองปลุกปุยนะครับผมชึบโอ้ยเหลือเยอะจังนี่เครื่องเหมียวสายฟ้าไปกินเลยไม่ให้นี่อยู่เยอะๆอย่างนี้สายฟ้าใส่ไปเลยสิครับตีตัวละทีก็ตายแล้วนี่2 ทีตายเรียบร้อยอุ้ยกล่องใหญ่ด้วยมีอะไรดีอุ้ยดูเหมือนต้องใช้กุญแจเพื่อไขกล่องสมบัติอ๋อกุญแจแล้วเราจะเอามาจากไหนเนี่ยอ๋อแสดงว่ายังไม่ได้นะครับยังเปิดไม่ได้ต้องมีกุญแจก่อนนะครับโอเคไปกันต่อดีกว่ากลับไปนะครับกลับไปที่อะไรนะวิหารทางไหนเนี่ยกิ้งเป็นแมวเลยก็ฉันเป็นแมวยุ่งละวิหารศักดิ์สิทธิ์นี่ให้ขวดยากับนักเวทนะครับผมนี่มันพลังเวทของหัวหน้านักเวทแต่ทำไมมันถึงอยู่ในขวดได้ก็นั่นน่ะสิเราไม่มีผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์ที่นี่เลยเราต้องการเวลาหน่อยเพื่อสืบเสาะและซ่อนมันนี่บางสิ่งเล็กๆน้อยให้เจ้าไปเช็คที่กระดานภารกิจอีกทีนะนี่หมวกได้มาเพิ่มแล้วหมวกนักเวทนะฮะเขาบอกให้ไปเช็คที่กระดานภารกิจอีกรอบงั้นเหรอตามหานักเวทเอาอีกแล้วเหรอไหนจัดไปสิครับเราเจออะไรเราเจอบางอย่างเกี่ยวกับหัวหน้านักเวทมาหาข้าหน่อยได้เร็วจังเลยนะเธอมาแล้วจ้าหวัดดีคาถาลึกลับที่ไล่ไว้ที่หัวหน้านักเวทคาถาที่ไล่ไว้ไปติดอยู่กับพลังเวทในขวดนี้ฮะแล้วเราจะทำยังไงอะเราได้ทำขวดยาที่ช่วยนำพลังเวทของหัวหน้านักเวทกลับมาเมื่อเขาดื่มมันงั้นเหรอนักเวทขวดยาแก่คุณแต่เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนพลังเวทได้เคลื่อนย้ายออกไปยังที่หนึ่งขณะที่เรากำลังทำยาข้าจะชี้จุดให้เจ้าได้เลยครับผมไหนดูซิโอ้โหไกลอีกแล้วให้ตายสิมีรถขับไหมเนี่ยไป
เป็นแมวก็ต้องกลิ้งเล่นนอนก่อนเอาเลยครับกลิ้งกลิ้งกลิ้งอะไรครับมาถึงแล้วนะครับผมไม่มีใครอยู่ที่นี่เอาทำไมไม่มีอ่ะแต่ข้าเห็นร่องรอยไปทางไหนหนอเดินอ้อมด้วยอุ้ยนี่ทำอะไรอ่ะอุ้ยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่านะครับเลเวลสูงเกินไปในป่ามีอะไรหรือเปล่าเนี่ยข้าขอดูหน่อยสิจะเจอของดีหรือเจอศัตรูก็ไม่มีอะไรอ่ะโอเคกลับทางเดิมดีกว่าเอามาสิ้นสุดตรงนี้เหรอเขาเพิ่งจะออกเดินทางไกลการสูญเสียพลังเวทไปไม่ได้ทำให้สมองของเขาเสื่อมสภาพไปด้วยนะสองทางงั้นเหรอดูรวมๆเขาหงิกเพิ่งออกไปอีกครั้งนี่เองเขาชอบออกไปแบบไม่มีเหตุผลทำย่องเบาแล้วก็เนี่ยมาทางนี้ดูก่อนครับมันใกล้ที่สุดแล้วรอยนี้นำพาเราไปยังถ้ำมอนสเตอร์ข้างในอาจทำร้ายเราได้บวกกับทุกอย่างข้างในเลเวล3เลเวล5ทำย่องเบางั้นเหรอนี่ข้ามาแล้วข้ามาเพื่อกำจัดเจ้าข้ามาเพื่อกำจัดเจ้าออกไปเจ้ามอนสเตอร์ร้ายกาจหรือเปล่าไม่รู้แต่อุ้ยยังไม่พร้อมไปเอาเหรียญทองข้างบนนี้ก่อนดีกว่านะครับเห็นเงินอะไรก็ขวางเราไม่ได้อุ้ยโดนนี่สายฟ้าครับเอาดิอุ้ยแรงอยู่นะโอ้โหไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับเนี่ยโหจะตายเอาได้เนี่ยโห2 ตัวให้ตายสิจะทำยังไงเลยทีนี้เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับเผื่อมีอะไรทางนี้นี่คือทางออกนั่นเหรอที่เราลงมานะครับอุ้ยอันนี้เราต้องค่อยอุ้ยค่อยนั่นแหละบุ้มอุ้ยก็ไอ้นี่พลาดเจ้าบ้าไม่สู้ดีกว่าโหจะตายเอาได้เลยเนี่ยเหลือนิดเดียวเองอ่ะมีทั้ง2 ตัวงั้นเหรอไม่สู้ได้ไหมอุ้ยต้องตีงั้นเหรออุ้ยอย่าพึ่งนะนี่แล้วก็ถอยออกมาแล้วก็อุ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วก็นี่แน่ได้อยู่จังหวะนี้ค่อยๆนะครับค่อยแล้วก็เข้าไปรอจังหวะนิดอุ้ยอีกทีนึงเกือบไปนะเมื่อกี้เดี๋ยวดูซิวันนี้ทางออกนะครับเจอทางออกแล้วแต่เรากล่องสมบัติ3 กล่องเลยโอ้โห3 ตัวนี้เลยเหรอถ้าเราสู้ไอ้ตัวข้างบนนี่3 ตัวนี้อย่ามาแจมนะไม่เอานะอุ้ยเกือบไปนะเมื่อกี้มันนี่มาต้องนี่อุ้ยไม่ใช่เล่นนะเราไม่ใช่เล่นนะเราเฮ้ยได้อยู่เดี๋ยวดูซิมีของดีๆหรือเปล่าชุดอีกแล้วเหรอสนักเวทบวกให้เราอย่างดีนะครับดูกล่องนี้ก่อนทาดามหน้ากากหมวกอัศวินใช้กุญแจแล้วเหรออะไรต้องใช้กุญแจตลอดเลยกล่องใหญ่ต้องใช้กุญแจนะฮะ3 ตัวนี้อย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่าออกไปกันเลยดีกว่ายูฮูอะไรแล้วทำไมภารกิจมันให้เราเข้ามาในนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวมันจะบ้าเดี๋ยวออกไปก่อนมันก็ยังให้เราเข้ามาในนี้อยู่ดีเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันนะครับไปอัพเลือดไปนอนสักงีบก่อนดีกว่าหมู่บ้านอยู่ไหนเนี่ยนี่ไงกลิ้งเมื่อกี้เราไปนอนแล้วงีบ1นะครับผมแล้วกลับมาใหม่กลับมาใหม่ก็มีให้เล่นใหม่อีกเหรอมันต้องจัดการให้หมดงั้นเหรอไม่ได้สิอย่างนั้นเราจะไม่ยอมโดนอุ้ยเราจะไม่ยอมโดนง่ายๆอีกแล้วเมื่อกี้เราจะเซฟ
เลือดของตัวเองไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อุ้ยนี่ไม่โดนหรอกบอกเลยผมนี่มันได้อยู่อุ้ยโดนจนได้ไอ้เจ้าบ้าเอ้ยเริ่มไม่ไหวแล้วนะนี่โถ่เอ้ยมาเลยครับมาทางนี้นะครับขึ้นไปเก็บเหรียญทองก่อนวิดีอ่ะเข้ามาแล้วก็ยังมีเหรียญให้เก็บใหม่เหมือนเดิมอย่างนี้เดี๋ยวเข้าออกเป็นว่าเล่นเลยอุ้ยโดนจนได้อุ้ยนี่ต้องหลบข้างๆอุ้ยไอตัวนี้หลายกาดพิษส่งหลายกาดดังนั้นเราอ่ะเฮ้นี่โอ้โหเลือดลดไปครึ่งตายแล้วไม่น่าเล่นเลยตัวนี้ก็นี่เข้าแล้วก็นี่เอ้ยคอมโบได้อยู่เดี๋ยวรอนี่ปึ๊บหลบนี่แล้วก็เข้ามานี่3-4-5 ทีตายเรียบร้อยข้างบนไอตัวนี้ร้ายกาจอยู่เอาการอยู่เลยแล้วก็ยิงออกมาอุ้ยเกือบโดนนะไม่ได้การแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้มันก็เปิดไม่ได้อยู่ดีมันต้องใช้กุญแจมันให้เรามาจัดการสัตว์ประหลาดให้หมดงั้นเหรอเมื่อกี้เราปล่อยเหลือไว้3ตัวอุ้ยไปเร็วนะกับตายเอาคุณเหลือไปเห็นชาวแมวกำลังออกจากถ้ำตามเข้าไปอุ้ยอ๋อไอเมื่อกี้เราเหลือมอนสเตอร์ไว้3 ตัวเมื่อกี้ที่เราจัดการนะครับมันก็เลยภารกิจไม่สำเร็จอ๋อนี่ไงเจ้าแมวหัวหน้านักเวททำงงใส่เขาไม่กระดุกกระดิกเลยอ่ะเร็วเข้าเอายาให้เขานะครับให้ขวดยาหัวหน้านักเวทโอ้ยเจ้าช่วยชีวิตข้าขอบคุณมากเรามาที่นี่เพื่อช่วยพระราชาเจ้ารู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขามีแมวสีขาวปรากฏตัวขึ้นและได้สาปพระราชาข้าพยายามจะหยุดมันแต่นั่นจึงทำให้ข้าสูญเสียพลังเวทไปเจ้าจะทำลายคำสาปได้ยังไงข้าจะไปหาคำตอบนักเวทของข้าจะติดต่อเจ้าไปนี่รางวัลของเจ้าหูได้แหละคาถานักเวทวู้ฮู้หูได้ของมาเยอะเชีย ชอบอ่ะเมียวนักเวททุกตัวหน้าตาเหมือนกันเลยเนี่ยเยี่ยมไปเลยเลเวล 9แล้วครับผมไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างเราจะเล่นสายเวทเลยดีไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมเล่นสายแบบว่านักรบอยู่นะครับผมผู้พิทักษ์เราเล่นสายผู้พิทักษ์เพราะว่าเราใส่ชุดผู้พิทักษ์ไอ้นี่แล้วก็เสื้อนักเวทเวทแรงมากๆเลยอะใช้ไหนดูซิใส่ไปเลยอันนี้เลเวล 4อันนี้เลเวล 6เลยเหรอพลังเวทรุนแรงมากแต่ว่าตีไม่แรงเท่าไหร่เราจะเป็นสายเวทดีไหมเนี่ยจัดไปครับผมเวทแรงจัดจังหวัดนี้บอกเลยเลยครับไปที่ไหนต่อผมเป็นนู่นเลยเหรอป้ายประกาศนี่คงไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมปึ๊บโอ้โหเลเวล 12คงยังไม่ถึงขั้นของเราหรอกสินะเดินทางไปโอ้โหระหว่างทางนี่ยากลำบากเชี่ยจริงอุ้ยโดนนี่แน่เอ้ยบางอาจมาทำฉันเลือดตกยางออกถ้ำเลเวล 15โอ้โหเลเวล 15เลยเหรอยังไม่ถึงขั้นของเรานะครับผมหมู่บ้านอยู่ไหนเนี่ยเมื่อกี้เรามาจากเมืองหลวงนะครับหมู่บ้านอยู่ตรงนี้เองเดี๋ยวขอนอนสักงีบก่อนนะจ๊ะไม่มีให้คุยได้ไหมข้านั้นอยู่ที่นี่มานานเกินกว่าจะจำได้ว่าเจ้าพวกหนูมันไว้ใจไม่ได้พวกโจรสลัดโสกปรกพวกมันทั้งหมดนั่นแหละ
เนี่ยเอ้ยเรามีอะไรให้อัพหรือเปล่าอัพความแรงโอ้ยเท่าไหร่250โอ้ยเรามีตั้ง500จัดไปสิครับแรงจัดในจังหวะนี้บอกเลยฟืบอันนี้ก็100ทองจัดไปเพลิงเหมียวนี่เรียบร้อยนะครับดูสิสกิลอะไรบ้างแล้วก็ใส่อยู่นี่ใช่ไหมโอเคครับผมไหนดูป้ายประกาศนะอุ้ยมันก็ยังสูงอยู่ดีอ่ะนี่มันเราต้องไปจัดการเจ้ามังกรนั้นแล้วงั้นเหรอไปจัดการเจ้ามังกรนั้นงั้นระหว่างทางนะครับเราก็จะหาดีมอนไปเรื่อยๆนะครับอุ๊ยอันนี้ถ้ำเลเวล10จัดไปครับลองของซะหน่อยกำจัดมอนสเตอร์นี่แน่อุ๊ยถอยนี่แน่บุ้มไปเลยเพิงเหมียวนี่โดนไปเป็นยังไงล่ะโอ้โหถ้ำยาวจังนี่มีเดินอ้อมด้วยอะไรครับเนี่ยอะไรครับอุ้ยตัวไฟนี่เหรอเอาสายฟ้าไปกินเลยไปนี่อุ้ยถอยก่อนนี่แน่อุ้ยระวังสายฟ้าไปกินบุ้มนี่ได้อยู่จังหวะนี้กลิ้งมาเลยโอ้โหเฮ้ยทีละตัวรอตัวนี้ออกมากันครับอุ้ยออกมาสิอุ้ยนี่เมื่อกี้เจ้าจะทำข้างนั้นเหรอโอ้ยตัวใหญ่นี่น่ากลัวอุ้ยอะไรมันคืออะไรอ่ะสายฟ้าไม่กินนี่แน่โดนเลยแล้วก็เข้ามาอุ้ยเพิงเหมียวนี่แน่นี่เพิงเหมียวไปกินนี่เพิงเหมียวไปกินแล้วเมื่อกี้มันคืออะไรอุ้ยโอ้ไม่โอ้แล้วมันมีอะไรที่เราจะสามารถทำได้ไหมเนี่ยหรือว่าต้องไปจัดการมังกรโอ้แต่มังกรนี่มันโหดกว่านี้เยอะเลยนะเมื่อกี้นี่แค่ถ้ำเลเวล10เรายังจัดการมันไม่ได้โอ้ให้ตายสิในหมู่บ้านนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมใช่แล้วน่าจะไม่มีแล้วมั้งครับไปหาเจ้ามังกรนั้นก็ได้ฉันไม่ง้อเจ้าหลอกนะนี่ประกาศเหมือนกันปะเนี่ยการรักษาด้วยกัญชาแมวโอ้โหเฮ้ยภารกิจเลเวล10เมื่อกี้ทำเลเวล10เอาไงดีลองครับผมต้องลองวันนี้มันแปลกไหมเนี่ยที่เมืองทั้งเมืองว่างเปล่าแต่ยังมีกระดาษภารกิจใช่ครับใช่ได้โปรดพี่สาวของข้ากำลังป่วยใครก็ได้ช่วยข้าได้ไหมดีแหละถ้างั้นแล้วก็ไปดูกันว่าชาวบ้านผู้นั้นต้องการอะไรกัญชาแมวไงโอ้ท่านแมวนักผจญภัยท่านมาที่นี่ด้วยภารกิจใช่หรือไม่ได้โปรดพี่สาวฝาแฝดของข้ากำลังป่วยข้าไม่รู้ต้องทำยังไงอย่ากลัวไปผู้ช่วยชีวิตของเจ้ามาแล้วปากดีจังเลยนะกัญชาแมวได้โปรดหาสมุนไพรกัญชาแมวข้ารู้ว่ามันช่วยรักษาได้ทุกอย่างพวกมันบางส่วนเติบโตอยู่ที่ภูเขาทางทิศตะวันออกจากที่นี่ได้โปรดเร็วเข้าเถอะข้าไม่รู้ว่านางจะเหลือเวลาอีกเท่าไหร่นี่กัญชาแมวนะครับที่ไหนเนี่ยโอ้โหไกลกับมังกรเมื่อกี้ให้ตายสิอุ้ยกดได้ด้วยเหรอมันคืออะไรอะภูเขาลูกนี้มันสูงจริงๆเฮ้ลองซูมออกสิมันดูเหมือนอะไร
อุ้ยแมวนี่ผมก็เพิ่งสังเกตนะเนี่ยอุ้ยถ้าไม่มาดูนี่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นรูปแมวอ่ะมันน่ารักเสียจริงเชียวเดี๋ยวดูหน่อยถ้ำปุกปุยเลเวล15โอ้ยไม่ได้การนี่ไอ้พวกนี้ไอ้ตัวน่ารำคาญเก็บให้หมดเลยอย่าพึ่งเอ้ยอุ้ยโดนเหรอโดนเมื่อกี้โดนนี่อุ้ยอย่าพึ่งโดนจนได้นี่แน่อุ้ยติดสถานะว่าทันแล้วมีสถานะเผาไหม้ด้วยเหรออุ้ยอันตรายนะครับอย่าไปโดนมันเชียวล่ะนี่แน่นี่แน่เรียบร้อยไอตัวนี้ไร้การนักนะนี่ถอยมาก่อนแล้วก็ฟันอุ้ยถอยดีเมื่อกี้ถอยยังเขาไปตีเพิ่งเหมียวนี่ติดสถานะเผาไหม้ด้วยอุ้ยมาข้ากลับมาแล้วไอ้เจ้าใช่ไหมที่ทำร้ายข้าเมื่อครั้งนั้นนี่ไม่เปิดโอกาสให้ได้ตอบโต้โอ้โหเมื่อกี้ตายแบบแย่มากเลยมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยโลหิตมังกรเจ้ารู้ไหมว่าพวกมอนสเตอร์มันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆห่างออกไปทางเหนือนั่นเจ้าจะไปหรือเปล่าไม่ได้ไปจ้ะมันแข็งแกร่งอุ้ยมาไงวะเนี่ยนี่ไอตัวนี้ก็สายฟ้าไปกินเลยแล้วก็รอนะครับนี่แล้วก็เข้าไปจังหวะฟันไปเรื่อยเรียบร้อยนะครับผมใกล้ถึงยังเนี่ยโอ้ยจะถึงแล้วนี่ถึงแล้วนะฮะนี่คงจะเป็นที่ว่าแต่ว่ากัญชาแมวอยู่ที่ไหนกันล่ะโอ้ไม่ช้าก่อนพวกซุ่มโจมตีไหนอุ้ยเยอะเดี๋ยวก่อนอุ้ยไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเจ้าบ้าเอ้ยอุ้ยถอยจะเอาเหรออุ้ยโดนอุ้ยถ้าโดนอีกนี่คือโอ้โหจะตายเอาเนี่ยไม่ไหวเดี๋ยวก่อนโอ้ยมีที่ให้นอนมีที่พักผ่อนก่อนไหมเนี่ยไม่มีอีกให้ตายจริงวินู่นไงเดี๋ยวกลับหมู่บ้านกันเดี๋ยวกลับมานอนขอนอนกันแป๊บนึงนะฮะโอเคนะครับผมกลับมาแล้วอุ้ยโหกลับมาก็โดนเลยบ้าเอ้ยจะเอาอย่างนี้จริงๆนั่นเหรอฮะจะเอาอย่างนี้จริงๆนั่นเหรอเข้ามาตัวให้ไหมตัวนี่ตัวโอ้โหแค่นี้เลือดก็ลดไปเยอะแล้วอ่ะนี่แล้วก็เข้าไปเพิ่งแมวเหมียวโดนเพิ่งแมวเหมียวโอ้โหโดนกันเป็นชุดเลยเพิ่งแมวเหมียวเอาไม่มีมานาให้ตายจริงบ้าเลยนี่ทำนี่ตีอีกไม่กี่ทีก็ตายแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวดูสิไม่นะพวกมอนสเตอร์เหยียบย่ำลงไปบนกัญชาแมวทั้งหมดเลยรีบกลับกันก่อนเถอะเราอาจจะต้องหาที่อื่นเอางั้นเหรอยังมีที่ให้ไปหาอีกงั้นเหรอโอ้ให้ตายสินี่เราแทบตายเนี่ยแต่มังกรพวกนี้มันน่าหมั่นไส้ซะจริงๆเชียวแต่อย่าเพิ่งไปยุ่งมันนะครับเลือดเราน้อยอยู่ตอนนี้อุ๊ยนั่นหัวหน้าพ่อมดงั้นเหรอเดี๋ยวขอนอนก่อนโอเคเรียบร้อยนอนเรียบร้อยแล้วตื่นเรียบร้อยเนี่ยดูสิออกไปเป้งห่างจากเมืองแฝดไล่เฉยนี่เป็นการตื่นครั้งสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นงงเหมือนฉันเลยกลับมาที่หมู่บ้านงั้นเหรอประตูแห่งความปวดร้าวได้เปิดอ้าออกเผยให้เห็นบ้านที่ถูกทิ้งร้างมานานอะไรนะชาวบ้านผู้นั้นหายไปไหนแล้วโอ้ใช่ไม่มีทางจินตนาการทั้งหมดนั่นได้เลยใช่ไหมถ้ามีเวลาเราควรออกไปสำรวจเมืองที่อยู่ฝั่งตรงข้ามสักหน่อยนะโอ้ยเลเวล11แล้วนะครับดื้อเอาไงต่อที่เนี่ยหุ้ยทำไมไกลจังอะเอาไงต่ออะแต่ข
ขอจัดการไอ้ตัวนี้ก่อนมันลกหูลกตาซะเหลือเกินมันลกหูลกตาซะเหลือเกินเพิ่งเหมียวจัดไปเพิ่งเหมียวอีกดอกนึงไออีก 2-3 ทีตายเรียบร้อยไปกันต่อนะครับผมมันชี้ไปทางไหนอ่ะเดี๋ยวดูใหม่สิโอ้ยชี้ไปหามังกรให้เราไปหามังกรเลยงั้นเหรออุ้ยเดี๋ยวขอนอนเอามานานสักหน่อย นี่เรียบร้อยโอเคครับไปหามังกรนะเล่นมาตั้งนานเพิ่งจะได้ไปสู้มังกรข้าจะแก้แค้นเจ้าแต่ก่อนอื่นข้าจะฆ่าไอตัวเล็กๆน่ารำคาญนี่ให้หมดซะก่อนเฮ้ยจะเพิ่งเหมียวเรียบร้อยอีซี่บอกเลยเดี๋ยวก่อนเจ้าแน่ใจแล้วเหรอข้ารู้ว่าเจ้าสังหารมังกรไปแล้วตัวหนึ่งแต่เจ้าตัวนี้มันดูต่างออกไปเราควรแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้แข็งแกร่งมากกว่านี้อีกเยอะๆภารกิจทั้งหลายเป็นวิธีที่เร็วที่สุดที่จะแข็งแกร่งแต่ว่าผมอยากลองอ่ะเอาแยะ ไอพาร์ทที่แล้วก็อยากลองแต่พาร์ทที่แล้วนี่2 ทีตายแต่พาร์ทที่แล้วนี่เราเลเวลเท่าไหร่นะเลเวล5เองใช่ไหมโหเลเวล40เข้าถ้ำนี้ได้ให้ตายสิเป็นไงดีครับจัดการลูกน้องก่อนได้ไหมแต่ถ้าเข้าไปใกล้นี่คือต้องเข้าอุ้ยได้อยู่บุ้มนี่โดนไปเลยนี่เพิ่งเหมียวจัดไปนี่แน่เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งนี่บินใกล้หัวหน้าเชียวนะออกมาสิออกมานี่นั่นแหละดีกึศจอบอุ้ยโดนจนได้เพิ่งเหมียวจัดเข้าไปเรียบร้อยใจเรียบร้อยเอาเลยนะลองดูนะครับขึ้นจะนี่โอ้โหแทบไม่ได้การเลยนี่สายฟ้าไปกินเพิ่งเหมียวไม่โดนบอกเลยหลบมาก่อนรู้เข้ารู้ออกเพิ่งเหมียวอีกดอกไม่โดนบอกเลยไม่โดนอุ้ยออกมาก่อนโดนอีกทีนี่ตายเลยครับเราโดนอีกทีนี่ตายเลยเนี่ยแต่เราจะตั้งใจเข้าบึ๊บอุ้ยไม่ไหวจังหวะนี้ไม่ไหวอีกทีเดียวคือตายรู้เลยไม่ไหวอย่าฝืนจังหวะนี้โอ้โหให้ตายสินี่เราต้องยอมตายเสียเหรอนี่ไม่ได้การเลยครับวิเลือดมันรีได้ด้วยเหรอได้ไหมไม่ได้เดินเล่นไปเรื่อยเลือดก็ไม่รีให้ตายสิอุ้ยไม่โดนบอกเลยนี่สายฟ้าไปกินได้อยู่ไหมได้อยู่เพิ่งเหนียวเข้าไปอุ้ยออกมาก่อนเกือบไอ้สี่นี่โดนไปโอ้โหมานาหมดแล้วเลือดก็ใกล้จะหมดตายสิอุ้ยลูกน้องไอตัวกระจิตนี่มาให้เราเติมมานาใช่ไหมได้เลยอุ้ยอย่าพึ่งนี่ออกมาก่อนเอ้ยนี่อุ้ยจนได้นะครับจนได้เลยทีเดียวเชียวนะครับผมโอ้ยให้ตายสินิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ไหวอย่าฝืน วิธีการรักษาด้วยกัญชาแมวอีกครั้งงั้นเหรอทำได้อีกครั้งงั้นเหรอเหมือนเดิมไหมเนี่ยเดี๋ยวนะมันดูคล้ายๆคลับคลายยังไงชอบกลเหมือนเดิมอ้าวเดี๋ยวก่อนโอ้ท่านแมวนักผจญภัยท่านมาที่นี่ด้วยภารกิจใช่หรือไม่ได้โปรดพี่สาวฝาแฝดของข้ากำลังป่วยข้าไม่รู้ต้องทำยังไงและถ้าให้เดาเจ้าต้องการกัญชาแมวได้โปรดหาสมุนไพรกัญชาแมวข้ารู้ว่ามันช่วยรักษาได้ทุกอย่างผมว่าไม่ใช่แล้วนะฮะพวกมันบางส่วนเติบโตที่ภูเขาทางทิศตะวันออกจากที่นี่ได้โปรดแล้วเขาเธอเหมือนเดิมนะครับข้ารู้ว่านางเหลือเวลาอีกไม่มากช่างคุ้นเสียจริงๆแต่ผมว่ามันไม่น่าจะเอาไปรักษาพี่สาวแล้วล่ะมันน่าจะเอาไป โอ้โหไม่อยากพูดเลยแล้วก็มีซุ่มโจมตีอีกไหมเนี่ยมีบางอย่างไม่ถูกต้องความรู้สึกนี้มันเหมือนกับอะไรบางอย่างที่เราควรทำไปแล้วและถ้าข้าถูกเรากำลังไปเจอพวกรอบโจมตีอีกครั้ง
ถ้างั้นเราแอบตรงนั้นแล้วค่อยโดดไปบนมอนสเตอร์พวกนั้นแทนงั้นเหรอรอตรงนี้งั้นเหรอแป๊บหนึ่งนะนั่นไงมาแล้วและแล้วก็เปิดศึกกับมันได้เลยนี่เน่นี่เน่แล้วก็นี่อุ้ยหลบมาก่อนนี่เข้าตี2 ทีออกตี2 ทีออกงั้นแหละสวยงามเครื่องเหมียวนี่เครื่องเหมียวอีกรอบนี่มานาจะหมดแล้วต้องตีสักหน่อยตีเอามานาสักหน่อยหลบไปก่อนเราจะไม่ยอมเสียเราจะไม่ยอมอุ้ยหลบมาก่อนอุ้ยตัวนี้รายการนักนาเรียบร้อยครับผมข้านี่อัจฉริยะจริงๆนี่ดูซิกัญชาแมวไม่ถูกเหยียบเละเทะอีกแล้วคุณได้เก็บสมุนไพรกัญชาแมวขึ้นมาบางส่วนเรียบร้อยเพอร์เฟกต์กลับไปที่เมืองกันเถอะกลับก่อนนะครับแต่อุ้ยติดไหนดูซิเขาจะว่าไงบ้างเมื่อได้ของแล้วนะครับข้าบอกให้อยู่ห่างไงเอามาอีกแล้วเหรอชาวบ้านผู้นั้นไปไหนแล้วเจ้าทำงานให้กับดาโคดเหรอเอานี่ไปแล้วอย่ากลับมาอีกนี่จะเป็นสุดยอดคำเตือนครั้งสุดท้ายทำไมต้องเสียงอย่างโอ้โหเลเวล5สรุปแล้วมันจะให้เราเล่นเวทจริงๆซะเหรอนี่ข้ามั่นใจแล้วเมืองนี้คือกระจกที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งที่นี่มีคำสาปที่ทรงพลังอยู่เมืองที่อยู่ฝั่งตรงข้ามคงจะเป็นชิ้นส่วนต่อไปของปริศนานี้ภารกิจสำเร็จนะครับผมเหนื่อยจังเลยเอาเลยครับตอนนี้ก็ผมว่าผมพร้อมที่จะจัดการไอ้เจ้าตัวกระจอกนี่ซะก่อนนะแล้วก็นี่เพิ่งเหมียวอุ้ยไม่ทันนี่เอาไปกินเลยอุ้ยโอ้เลเวล12แล้วข้างในป่ามีอะไรโหยเดี๋ยวก่อนเจ้าเนี่ยจะเตือนอีกแล้วสคริปต์เดิมเลยครับยีหลบเดิมภารกิจทั้งหมดที่เร็วที่สุดแข็งแกร่งผมอยากจะลองอีกสักรอบนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกรอบเดียวของพาร์ทนี้แล้วนี่จัดการเปิดก่อนให้เปรียบอุ้ยมันเปิดก่อนจนได้เจ้าบ้าโดนฐานะไฟลุกท่วมหัวโอ้โหนี่ก็ครึ่งหลอดแล้วว่ะโหนี่ครึ่งหลอดแล้วว่ะอุ้ยออกมาโอเคครับไม่ไหวอย่าฝืนจริงๆเอาไปกินนี่แน่กินอีกอ๋อไม่โดนไม่ถึงให้ตายสิออกมาก่อนอุ้ยไม่ได้การครึ่งเหมียวนี่เอาไปเลยนั่นแหละติดอุ้ยออกมาครับอะไรครับผมจะไม่กลับมาอีกจนกว่าจะเลเวลสักประมาณ15 16 17 18 19 20 21 22 30 40เอาเป็นว่าเราจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับและพาร์ทนี้ก็ไม่ได้อะไรอีกแล้วเช่นเคยนะครับเอาเป็นว่าจะขอตัดพาร์ทไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอบคุณที่ติดตามผมนะครับขอบคุณที่ดูจนจบนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วไว้พบกันใหม่พาร์ทหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับ